บนโซเชียลแชร์ภาพสุนัขป่วยผ่าตัดแล้วเจอกระดูกที่มันกินเข้าไปอุดตันอยู่เต็มท้องพร้อมคำเตือนคนที่เลี้ยงสุนัขไม่ควรเอากระดูกให้มันกินเพราะมันย่อยกระดูกไม่ได้ชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทไปสอบถามกับคณบดีคณะเทคนิคการสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับในกระเพาะสุนัขย่อยกระดูกไม่ได้จริงไหมครับถ้ากระดูกมันบดละเอียดมันย่อยได้แต่กรณีเข้าไปเป็นชิ้นอย่างเงี้ยมันย่อยยากยิ่งเป็นกระดูกที่ต้มแล้วเนี่ยแคลเซียมมันเปลี่ยนลักษณะของโมเลกุลแต่ย่อยสลายยากในลำไส้ของสุนัขเองก็จะไม่มีเอนไซม์ที่จะมาช่วยย่อยกระดูกต้มสุกที่เป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างกระดูกไก่พวกนี้ถ้าต้มขาวเลยเงี้ยก็ไม่แนะนำให้กระดูกแบบนี้กับตัวสัตว์นะครับย่อยยากหรือไม่ย่อยเลยครับน้ำย่อยจริงๆของสุนัขจะย่อยพวกเนื้อกระดูกได้ระดับหนึ่งเท่านั้นเองไม่สามารถจะย่อยหรือสลายกระดูกชิ้นใหญ่จะใช้ย่อยสลายกระดูกที่ป่นแล้วหรือเคี้ยวแล้วแต่ว่าถ้าเป็นกระดูกชิ้นใหญ่เนี่ยมันจับกันแน่นมากเพราะนั้นเข้าไปยังไงก็ออกมาอย่างนั้นเลยมันถึงเกิดปัญหาที่ว่าถ้าเราให้เยอะเกินไปมันก็ไปอุดตันเข้าไปอุดตันในท้องแบบภาพที่แชร์กันนี้ได้จริงเหรอครับมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับมีที่สุนัขบางตัวมีพฤติกรรมที่กินแบบรีบหรือว่าเป็นกระดูกเล็กๆและกินจำนวนมากเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเข้าไปอุดตันกระเพาะก็ได้นะครับถ้ามันอุดตันมากอย่างในรูปที่เห็นเนี่ยคือต้องผ่าตัดออกเพราะโดยธรรมชาติแล้วมันจะสลายได้ช้านะครับกระดูกสุกย่อยยากแล้วให้กระดูกสดกินแทนได้ไหมครับถ้าจะให้ก็อาจจะให้เป็นกระดูกดิบแต่จริงๆกระดูกดิบเองก็มีปัญหานะครับเพราะว่ามันยังมีเชื้อบางตัวที่อยู่ในพวกเรียกโบนแมโลและไขกระดูกยิ่งถ้ายังไม่แน่ใจแหล่งที่มาของกระดูกเนี่ยไม่ควรเอามาใช้นะครับถ้าอย่างนั้นจริงๆเราควรให้สุนัขกินกระดูกไหมครับคือถ้ามันมีอาหารอื่นก็ไม่ควรให้นะครับเพราะว่ากระดูกเนี่ยมันมีหลายประเด็นที่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างเช่นมันเวลามันแตกมันอาจจะทำให้ไปบาดในปากหรือในลำไส้ของสุนัขเองแนะนำว่าถ้าอยากจะให้จริงๆให้ได้ในปริมาณที่น้อยๆหรือถ้าให้ก็ควรจะเป็นกระดูกชิ้นใหญ่คือเขาก็ให้แทะกินไปกระดูกชิ้นใหญ่ไม่อันตรายเหรอครับถ้าเขาแทะเนี่ยมันไม่อันตรายแต่ถ้าเขากินโดยที่ไม่ย่อยเนี่ยอันตรายเราต้องดูสังเกตจากพฤติกรรมของสัตว์เลี้ยงเราเองว่าลักษณะการกินก็เป็นแบบไหนเขากินแบบรีบหรือว่าเขากินแบบค่อยๆกินนะครับกระดูกมีประโยชน์ยังไงล่ะครับความจำเป็นที่คณะต้องได้กระดูกเนี่ยมาจากเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องรักฟันแล้วมันก็ลดอาการเกิดหินปูนส่วนตัวกระดูกเองเนี่ยเวลาย่อยสลายเสร็จเนี่ยมันจะมีแคลเซียมแต่ในปัจจุบันนี้ก็มีทางเลือกเยอะนะครับเพราะนั้นก็ลองดูหลายทางเลือกแล้วกันที่จะเป็นประโยชน์และไม่อันตรายครับอาจารย์จึงมีข้อแนะนำหากจะให้กระดูกสุนัขดังนี้ถ้าเป็นกรณีอย่างสุนัขพันธุ์ใหญ่แนะนำให้กระดูกแบบชิ้นใหญ่ไปเลยนะครับอาจจะเป็นกระดูกวัวหรือกระดูกหมูเพื่อให้เขาแทะส่วนสุนัขพันธุ์เล็กเนี่ยแนะนำว่าถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรนะครับเพราะสุนัขพันธุ์เล็กเนี่ยในส่วนของฟันเวลาที่เขาย่อยเลยพวกนี้มันอาจจะย่อยไม่ละเอียดที่สำคัญคือสังเกตพฤติกรรมการกินของสุนัขแต่ละตัวเนี่ยพฤติกรรมการกินไม่เหมือนกันเราบอกไม่ได้ว่าตัวไหนจะกินเร็วกินช้าแล้วมีพฤติกรรมที่กินมากเกินไปเพราะนั้นเจ้าของต้องดูให้พอเหมาะพอสมดังนั้นสรุปแล้วที่บอกว่าไม่ควรให้สุนัขกินกระดูกนี่เป็นยังไงครับบางส่วนจริงนะครับถ้าเป็นกระดูกแบบกระดูกต้มสุกแล้วให้ปริมาณมากๆหรือว่าสัตว์กินโดยที่มีพฤติกรรมในแง่กินเร็วโดยที่ไม่เคี้ยวไม่ย่อยอะไรพวกนี้ก่อนเนี่ยก็จะเกิดปัญหาได้นอกจากเรื่องความเป็นอยู่แล้วเรื่องอาหารการกินของสัตว์เลี้ยงก็ต้องใส่ใจเหมือนกันนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์อะไรเช็คให้ชัวร์ก่อนนะคะสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์